วัสดีครับนาตกปลานะครับวันนี้ก็มาเนี่ยอยู่หมายคลองธรรมชาติเนี่ยหมายเดิมเลยจากคลิปที่แล้วแต่วันนี้เราก็จะมาเดินหนอนกันเหยื่อหนอนยางนี้ฮะยังไงไปดูผลงานกันเลยนะครับเด็ดโตปลาเย้อุ้ยชนเยอะฝั่งเนี้ยนั่นกระตุกอยู่เจ๊โอ้ยอยู่แล้วครับติดไม้อีดเจ๊โอ้โหโอ้ยมุดใต้เนี่ยโอ้ยติดไม้อยู่อ่ะเนี่ยหงายท้องอยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ยหงายท้องอยู่เนี่ยอยู่วะโอ้โหหลุดเย้ยจะหลุดเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดเกือบมันจะหลุดแล้วเนี่ยเฮ้ยอื้อหือเกือบหลุดโอ้ได้ตัวจนได้เรียบร้อยครับโอ้ยนี่หนึ่งตัวมันเข้าไปพันเนี่ยเลยอ่ะขึ้นยังไงไม่รู้ไหลลงน้ำโอ้ยเละเลยจะขึ้นยังไงเลยไปครับปลดโอ้ยโอ้นะเย็ดเคได้ผลงานว่ะเอ้ยเอาเก็บแต้มเล่นตัวใหญ่เลยเหรอตัวเมียครับผมของจริงว่ะได้ไปแล้วอ่ะตัวเมียจ้าเหยื่อมันหอมอ่ะกูก็ลืมเตรียมถุงมาโอ้โหโดนเข้าแล้วเกินหรือยังโอ้โหไม่แห่กัดแล้วคายเว้ยดีนะหางไม่ขาด
แดดเริ่มออกปลาเริ่มหิวแล้วโดนแล้วก็แล้วตะข่ายโอเอ็นใครตะข่ายทิ้งวะโอ้ยโดนตะข่ายเก่าอ่ะโอ้ยอือหือน่าเกลียดที่สุดเลยใครมาดักตะข่ายเก่าทิ้งไว้เนี่ยกูขึ้นมาเลยงั้นเอ้ยเอาขึ้นมาเลยเหนื่อยเลยผมไม่เห็นโดนวิ่งสายวิ่งโอ้ยเอ้ยหนึ่งตัวแท็กซัสครับคุยเกือบหลุดแจ๋วโอ้อยู่หน่อยตัวนี้นี่ฮะหนอนยางเดินมันดีกว่าปลาขี่กับหลุดครับนี่ยังใช้งานได้อยู่ครับไซส์ปลาเค็มโอเค4 แต้มแล้วนะครับปลาลุยต่อโทษดูโอ้ยโอ้โห
โอ้โหเสร็จโดนโอ้เรียบร้อยมันเอาเหยื่อไปแดกโอ้โหเอ้ยมันเอายางไปแดกเรียบร้อยครับดูมาในตัวเบ็ดเดี๋ยวปะอยู่นี่อยู่แล้วเกี่ยวตั้งนานใส่ป๊อกก็ไม่ป๊อกนะโอเคครับกบยางนะฮะตอนแรกเดินหนอนอยู่เปลี่ยนเป็นกบยางนะมันตีไม่ได้ดูสภาพหมายมีแต่ผักบุ้งอ่ะเดินหนอนไม่ได้นะครับเลยลองเปลี่ยนเป็นกบยางโอเคครับสุดยอดถูกไหมอยู่ตัวนี้โอ้ยชันป๊อกเห็นไหมชันป๊อกครับโอเคไซส์นี้เดี๋ยวปล่อยนะฮะตัวเล็กไปครับให้เขาเจริญเติบโตนะครับแท็กซัสครับผมปลายางกัดตัวเบ็ดประมาณนี้ก็ปลาประมาณนี้ไซส์เล็กโอเคเดี๋ยวไซส์นี้ปล่อยนะครับไม่เอานะโอเคปล่อยฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนั้นน้ำมันได้แห้งง่ายไปเดี๋ยวครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับโอเคทริปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้โอเคครับเดี๋ยวทริปหน้าเจออะไรกันต่อนะครับรอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านนะครับโอเคครับบาย